คุณพี่ได้หรือยังคะหลายๆท่านเดินมาจากทางนี้อาจจะกราบไหว้องค์ปู่แล้ว แต่ว่าบางคนกำลังเดินเข้าไปได้ขันหมากเบงหรือยังคะไปถวายองค์ปู่พญาศรีสัตนคราชเรียนเชิญนะคะฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายหรืออยากจะลองมานั่งทำดูเองไม่ต้องทำจนจบก็ได้มาเรียนรู้ดูพักดูสักกีดสองกีดถือว่าทำจากมือตัวเองนะคะเดี๋ยวคนอื่นก็ทำต่อเราก็จะให้คนอื่นได้นำไปถวายนะส่วนท่านเนี่ยถ้าไม่มีเวลาพักสักกีดสองกีดแล้วนะคะเดินไปหยิบเอาตัวสำเร็จได้เลยไปถวายองค์ปู่ได้เลยนะคะฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายใครอยากจะทำนะคะขันหมากเบงทำเองกับมือนี้นักท่องเที่ยวท่านนี้คนที่ขาใช้เวลาทำนานไหมคะเนี่ยไม่นานเท่าไหร่ปกติถนัดขันหมากเบงจับใบตองอยู่แล้วไหมหรือว่าไม่เคยเลยอ๋อเคยทำมาบ้างใช่ไหมคะก็มีฝีมือบ้างแล้วคนสอนก็สอนเก่งเราก็เลยทำสวยเลยใช่ไหมคะขอบคุณค่ะได้ขันหมากเบงสวยๆไป2 อันไปถวายองค์ปู่นะคะขอบคุณมากๆค่ะ